قال يا قوم إني لكم نذير مبين يا قوم إني لكم نذير مبين อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องผู้ฟังที่รักทั้งหลายอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกับพี่น้องทั้งหลายนะครับแล้วก็พี่น้องทั้งหลายก็ยังติดตามรายการเสียงอิสลามนี้เป็นประจำซึ่งเสียงอิสลามนี้ก็จะให้ประโยชน์แก่พี่น้องในเรื่องของอาคิเราะห์ในเรื่องที่เมื่อพี่น้องฟังไปแล้วนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของพี่น้องเนี่ยพี่น้องก็จะประสบความสำเร็จแล้วการที่เรานำหลักการของศาสนามาใช้ในชีวิตเนี่ยนะครับในดุนยาเราก็ประสบความสำเร็จด้วยเพราะอัลลอฮฺตะอาลาก็จะทรงสอดส่องและก็ดูแลพวกเรานะครับและในโลกอาคิเราะห์เราก็จะได้รับความสะดวกสบายเพราะอันเนื่องมาจากเรานั้นได้เรียนรู้สิ่งที่เป็นสัจธรรมคำสอนของอิสลามอยู่ตลอดเวลาพี่น้องที่รักทั้งหลายเมื่อตอนที่แล้วนะครับได้ตอกย้ำนะครับซ้ำทวนแก่พวกเราทั้งหลายเกี่ยวกับในเรื่องอาวุธชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในตัวของเรานั่นก็คือความอดทนอดกั้นต่อมุซีบัตหรือเคราะห์กรรมใดๆที่มาประสบกับพวกเราทั้งหลายมุซีบัตที่อัลลอฮ์พูดไว้อย่างกว้างๆในอัลกุรอานอายะห์ที่155ถึง157ซูเราะตุลบะเกาะเราะห์ผมได้พูดคุยกับพี่น้องไปแล้วว่าอัลลอฮ์จะทดสอบพวกเราในเรื่องของความกลัวในเรื่องของความหิวแล้วก็ในเรื่องของความสูญเสียซึ่งพี่น้องก็เห็นมาตอนเนี้ยนะครับเราก็กลัวไปหมดนะครับแม้กระทั่งความหิวเนี่ยก็เป็นผลกระทบอันเนื่องมาจากความกลัวต้องไปตุนอาหารกันต้องไปซื้อกันต่อคิวกันยาวทีเดียวเพราะว่าพวกเรากลัวว่าจะไม่มีอะไรกินเมื่อมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับคนในกรุงเทพมหานครบ้านเราก็กลับต่างจังหวัดกันเป็นจำนวนมากเพราะว่าทางหน่วยงานราชการก็สั่งปิดนะครับห้างร้านแล้วก็บริษัทต่างๆแล้วตอนนี้ก็เริ่มมีความสูญเสียให้เราได้เห็นนะครับถึงแม้ว่าในประเทศของเราอาจจะมีการตายเพียงแค่คนเดียวนะครับแต่ว่าในต่างประเทศนั้นโดยเฉพาะอิตาลีก็ตาย 5,000 กว่าคนแล้วพี่น้องครับในเมืองจีนก็ตายเยอะเช่นเดียวกันทั้งหมดทั้งปวงนั้นเป็นการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมาในรูปของโรคระบาดชนิดหนึ่งที่เราเรียกกันว่าโควิด -19 นะครับแต่ว่าผมคุยกับพี่น้องในอายะห์อัลกุรอานในซูเราะห์นี้นะครับเพื่อที่จะให้พวกเราทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่มาประสบกับชีวิตของเราก็ขอให้เราได้มีความอดทนอดกั้นพี่น้องครับการอดทนอดกั้นนั้นนะครับเราจะได้รับรางวัลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับผลบุญจากพระองค์อย่างมากมายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัซซุมัรนะครับอายะห์ที่39อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอินนามายุวัฟฟัสซอบิรูนอัจรอฮุมบิฆอยริฮิซาบอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าแท้จริงบรรดาผู้ที่อดทนนั้นจะได้รับรางวัลของพวกเขาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์โดยไม่มีการคำนวณใดๆทั้งสิ้นแปลว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะเพิ่มผลบุญให้อันเนื่องมาจากเราอดทนพี่น้องครับพี่น้องจะประสบกับปัญหาเรื่องการทำมาหากินในตอนนี้นะครับก็ขอให้พวกเราทั้งหลายอดทนแล้วก็อยู่กับอัลลอฮ์อย่าทิ้งละหมาดนะครับละหมาดแล้วขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะได้รับการทดสอบจากอัลลอฮ์นะครับในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับอาจจะไม่ใช่โรคโควิดแต่อาจจะมีนะคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับนอนติดเตียงนะครับทุกคนในบ้านต้องได้รับการทดสอบจากอัลลอฮ์ทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับนั่นหมายความว่าคนที่ป่วยอัลลอฮ์ก็ทดสอบเขานะครับแล้วถ้าเขาอดทนเขาไม่ทิ้งละหมาดนะครับเขามีอยู่นึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาอัลลอฮ์ก็จะปลดเปลื้องเอาความผิดบาปเล็กๆน้อยๆที่มีอยู่ในตัวของเขาเนี่ยออกให้หมดไป
ถามว่าคนที่ป่วยได้รับความดีจากอัลลอฮ์ใช่ไหมคำตอบก็คือได้รับความดีจากอัลลอฮ์ถ้าเขาได้รับการอดทนอดกั้นต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ให้โรคนั้นๆมาประสบกับเขาแต่คนที่เป็นคนดีๆที่ไม่ได้ป่วยที่เป็นลูกเป็นหลานนะครับถามว่าต้องได้รับการทดสอบจากอัลลอฮ์ใช่ไหมพี่น้องครับลูกที่ดีลูกที่ซอเลห์นะครับเขาก็จะไม่ทิ้งเปาะกับเหมาะเขาไม่ทิ้งน้องๆหรือพี่ๆเขาเมื่อคนที่อยู่ในบ้านเขาจะเป็นใครก็ตามต้องประสบกับการเจ็บป่วยบางครั้งเนี่ยคนเจ็บป่วยเนี่ยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้คนที่จะได้รับความดีและอัลลอฮ์จะปลดเปลื้องความดีตรงนั้นให้เนี่ยนะครับวัลลดีนอามานูวะอามิลุศศอลิฮัตละนุกัฟฟิรันนะอันฮุมไซยาติฮิมผมเคยยกอายะห์นี้ให้พี่น้องฟังคนที่อีหม่านศรัทธาแล้วก็ปฏิบัติคุณงามความดีเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงปลดเปลื้องนะครับจะลบล้างความผิดต่างๆให้กับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกหรือหลานเนี่ยนะครับถ้าหากคุณพ่อคุณแม่กินข้าวไม่ได้หาข้าวมาช่วยป้อนอาหารให้กับพ่อกับแม่เราที่เจ็บป่วยนอนติดเตียงเนี่ยถามว่าเนี่ยเป็นความดีไหมแล้วก็ลูกเนี่ยนะครับควรจะแบ่งหน้าที่กันทำควรจะช่วยกันทำพี่น้องครับอย่าปล่อยให้คนหนึ่งคนใดต้องทำต้องรับภาระเราเนี่ยในฐานะที่เป็นลูกเนี่ยเราต้องแสดงด้วยนะครับถ้าหากว่าอยู่ที่บ้านเดียวกันทั้งหมดเลยก็เวียนกันช่วยกันทำอาจจะคนหนึ่งทำอาหารอีกคนหนึ่งมาป้อนมาป้อนป๋านะครับหรือบางทีเนี่ยนะครับคนป่วยเนี่ยต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สฉี่ไม่ได้พี่น้องครับก็ต้องใส่แพมเพิร์สแล้วใครแหละครับที่จะทำก็ต้องลูกๆเนี่ยแหละครับนะครับหรือพี่น้องเนี่ยนะครับก็จะเป็นคนทำเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากที่จะให้พี่น้องผู้ฟังทางบ้านทั้งหลายที่ได้ยินคำพูดของผมเนี่ยนะครับท่านจะได้รับความดีจากอัลลอฮ์ท่านจะได้รับการลบล้างความผิดจากอัลลอฮ์ในฐานะที่ท่านเป็นลูกที่ซอเลห์เป็นลูกที่ดีนะครับนั่นก็คือการที่ท่านได้ช่วยเหลือบิดาของท่านหรือมารดาของท่านหรือพี่น้องของท่านที่เจ็บป่วยแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้พี่น้องครับช่วยอะไรครับช่วยป้อนอาหารนะครับช่วยเปลี่ยนแพมเพิร์สนะครับหรือแม้กระทั่งต้องล้างก้นนะครับคนป่วยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เราเองทั้งหมดต้องใช้ความอดทนทั้งสิ้นพี่น้องครับถ้าหากว่าไม่อดทนเนี่ยเอาจะพูดจารุ่มร่ามก็ได้เราอาจจะพูดจาไม่ดีกับพ่อกับแม่เราที่ป่วยอยู่ก็ได้เราอาจจะไปพูดว่าเขามาสร้างภาระให้กับเราก็ได้ทั้งที่นั่นแหละคือสวรรค์ของเราทั้งที่นั่นแหละคือสิ่งที่มันเป็นความดีสำหรับเราแต่เรากลับมองไม่เห็นสวรรค์ของเราเรากลับมองไม่เห็นความดีของเราเราก็อาจจะพูดจาไม่ดีนะครับจนกระทั่งคนป่วยแทนที่จะหายเนี่ยพี่น้องกลับกลายเป็นอะไรครับต้องป่วยยิ่งมากยิ่งขึ้นเพราะอันเนื่องมาจากคำพูดของคนใดคนหนึ่งที่เป็นลูกมีอย่างนี้ไหมครับวะอียาซุบิลละนะครับขอดุอาต่ออัลลอฮ์พี่น้องคนเป็นพ่อเป็นแม่ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะขอว่าอย่าให้ลูกคนหนึ่งคนใดเป็นลูกแบบนี้เลยเพราะอะไรครับเพราะว่าลูกอย่างเนี้ยเขาไม่ได้มีความอดทนและเขาก็ไม่ได้รับความดีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นบอกในอายะห์นี้ว่าอัลลอฮ์จะตอบแทนรางวัลนะครับของพวกเขาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์โดยไม่ให้มันตกบกพร่องไปเลยพี่น้องทั้งหลายนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์บอกไว้แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสิ่งที่อัลลอฮ์บอกไว้แล้วเนี่ยขอให้เราเชื่อขอเราให้อีหม่านว่ามันจะเกิดขึ้นจริงกับชีวิตของเราหลังจากที่เราได้ตายไปแล้วความดีใดๆก็ตามที่เราได้ทำทิ้งเอาไว้เนี่ยพี่น้องครับอัลลอฮ์จะตอบแทนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ให้กับเราและประการต่อมาเนี่ยนะครับคนที่อดทนเนี่ยอดกั้นเนี่ยท่านอย่าคิดว่าสิ่งที่ท่านทำไปแล้วเนี่ยนะครับท่านทำด้วยตัวของท่านคนเดียวนะครับบางครั้งเนี่ยพี่น้องเนี่ยอาจจะไม่ได้มามองคนเป็นพี่เลยที่ช่วยดูแลเปาะกับเมาะนะครับบางทีไม่ได้อยู่ในกันในครอบครัวพี่น้องบางคนไปทำงานในกรุงเทพแต่บ้านอยู่ต่างจังหวัดนะครับบางทีบางครั้งคนที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้กลับมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับแต่คนที่อยู่เคียงข้างแล้วคู่อยู่กับเราในฐานะที่เราในฐานะที่เราได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นก็คืออะไรครับ
ก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทรงบอกว่าอินนัลลอฮะมะอัสซอบิรินแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะทรงอยู่ร่วมกับบรรดาผู้อดทนทั้งหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยอัลลอฮ์จะอยู่เคียงข้างพวกเราอัลลอฮ์จะให้กำลังใจอัลลอฮ์จะคอยชี้ทางสว่างอัลลอฮ์จะปกป้องคุ้มครองจนกระทั่งเราสามารถที่จะพิชิตปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้พี่น้องครับถึงแม้ว่าลูกบางคนเนี่ยอยู่ในกรุงเทพนะครับในสถานการณ์ปกติไม่ใช่สถานการณ์ตอนนี้นะครับอยู่กรุงเทพอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลามาแต่ก็ขอให้โทรมาถามไถ่พี่น้องบ่อยๆโทรมาถามไอ้นี้นะเปาะกะมะนะเป็นยังไงไอ้บางป๋ากะมะนะเป็นยังไงนะครับหรือเราเป็นพี่โทรมาไอ้เด้เอ้ยป๋ากะมะนะเป็นยังไงบางขอมาอัพด้วยนะบางไม่ค่อยมีเวลามาเยี่ยมนะแต่บางอยากจะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับอย่าให้แต่กำลังใจอย่างเดียวเงินเดือนเงินดาวออกเนี่ยนะครับแบ่งปันนำมาให้นะครับกับพ่อแม่ของเรากับพี่น้องที่คอยดูพ่อแม่ของเราอยู่ที่บ้านนะครับโอนมาให้เขามั่งแบ่งปันมาให้เขามั่งแล้วก็โทรมาบอกว่าไอ้บางฉันโอนตังมาให้แล้วนะบางช่วยจัดการนะครับนำไปซื้อข้าวปลาอาหารซื้อผลไม้รากไม้เนี่ยนะครับนะหรือซื้อสิ่งที่จำเป็นมาดูแลป๋ามะแทนฉันด้วยนะเพราะฉันยังไม่มีโอกาสกลับมาแล้วเดี๋ยวถ้าฉันมีโอกาสกลับมาแล้วเนี่ยฉันจะมาช่วยบังนะมาช่วยนี้ในการที่จะดูแลพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นคนที่มาได้มาหาพ่อแม่หรือคนที่อยู่กับพ่อแม่ทั้งหมดเนี่ยต้องได้รับการทดสอบทางจิตใจทั้งนั้นเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจิตใจที่มันต้องรับภาระคนที่มาได้มาใช่จะมีความสุขถ้าเขารักพ่อเขารักแม่เขาจริงๆถ้าเขารักพี่รักน้องเขาจริงๆใช่ว่าเขาอยู่ไกลแล้วเขาจะมีความสุขแต่เขาอาจจะมีความทุกข์อยู่ในใจของเขาก็ได้ว่าเขายังไม่มีเวลามาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่เขาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ขอให้เราทั้งหมดเนี่ยยืนแล้วก็คิดอยู่เสมอว่าพระองค์อัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงอยู่กับพวกเราและสิ่งสำคัญอีกข้อหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงบอกเอาไว้ก็คือว่าอัลลอฮฺรักผู้ที่มีความอดทนอดกลั้นนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวัลลอฮุยุฮิบบุสซอบิรินและอัลลอฮ์นั้นทรงรักบรรดาผู้ที่อดทนทั้งหลายพี่น้องครับกระบวนการใช้ชีวิตอยู่กับคนป่วยกระบวนการทำมาหากินกระบวนการในการดูแลเลี้ยงลูกและกระบวนการในความรับผิดชอบต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบที่มีต่อพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบที่มีต่อลูกหรือญาติใกล้ชิดหรือแม้กระทั่งคนรับใช้ลูกน้องอะไรของเราก็แล้วแต่เราจะต้องมีอาวุธประจำกายของเราเลยนั่นก็คือความอดทนและความอดทนที่ผมได้นำเสนอไปในวันนี้3ข้อก็คือ 1. พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงประทานผลบุญอย่างมากมายโดยที่เราไม่สามารถที่จะขนานับได้นี่คือข้อที่1เลยที่พระองค์จะทรงประทานให้แล้วข้อที่2ในขณะที่เรามีความอดทนต่อเรื่องใดๆก็ตามแต่ที่มาประสบแก่เรานั้นขอให้เราได้มั่นอกมั่นใจแล้วนึกอยู่ตลอดเวลาว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอยู่เคียงข้างเราเสมออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเป็นผู้ทรงให้กำลังใจเราเสมอถ้าเรานึกถึงอัลลอฮ์เราก็จะสบายใจอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงชี้ทางสว่างให้กับเราเสมอและอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะทรงปกป้องคุ้มครองเราจนกระทั่งเราเนี่ยสามารถที่จะพิชิตปัญหาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยให้หมดไปกับชีวิตเราเสมอนี่คือข้อที่2แล้วก็ข้อที่3ก็คือว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงรักบรรดาผู้ที่มีความอดทนนี่คือ3ข้อที่มีความสำคัญที่ผู้ศรัทธานั้นจะต้องมีอยู่ที่ตัวของเขาพี่น้องทั้งหลายอย่าให้3ข้อที่อัลลอฮ์ได้บอกเนี่ยต้องเป็นเพียงแต่อายะห์อัลกุรอานที่เราได้อ่านแล้วเราก็ผ่านมันไปเราไม่ได้สนใจอะไรไปเมื่อเราผ่านมันไปเราไม่สนใจอะไรแล้วเนี่ยพี่น้องทั้งหลายมันก็จะไม่ปรับเปลี่ยนไปสู่พฤติกรรมแห่งการปฏิบัติเพราะเราได้แต่อ่านอย่างเดียวพี่น้องแต่เราไม่ใคร่ควรเราไม่พิจารณาว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงมอบอะไรให้แก่เราบ้าง
พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เราอย่าได้ให้สิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกกับเราได้ทรงเตือนกับเราได้ทรงให้กำลังใจกับเราเนี่ยมันต้องผ่านไปโดยที่ไม่นำไปสู่การปฏิบัติใช้ในการดำเนินชีวิตของพวกเราพี่น้องครับในยุคท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับกำลังร้องไห้อยู่ที่กุโบร์ท่านนบีเดินผ่านมาเห็นแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกอิตตะกิลลาฮ์วัสบิรีเธอจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์จงอดทนเถิดเนี่ยนบีพูดกับผู้หญิงคนนี้ที่กำลังร้องไห้อยู่ที่กุโบร์นางก็พูดขึ้นว่าไปให้พ้นเลยเพราะท่านไม่โดนอย่างฉันอย่างที่ฉันโดนอยู่เนี่ยไม่รู้หรอกนะนางพูดเช่นนี้โดยที่นางไม่รู้ว่าคนที่นางกำลังพูดด้วยเนี่ยคือใครครับก็คือท่านรอซูลหรือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนางไม่รู้นะครับแล้วต่อมาเนี่ยนางมารู้ทีหลังเนี่ยนะครับนางเนี่ยตกตะลึงแล้วก็ช็อกเลยนะครับแล้วนางก็รีบไปที่บ้านของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปที่พอไปถึงประตูหน้าบ้านท่านนบีนางก็ไม่พบว่ามีคนเฝ้าประตูอยู่หน้าบ้านท่านเลยไม่มีใครอยู่เลยนางจึงเข้าไปหาท่านและกล่าวกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าฉันเนี่ยไม่ทราบจริงๆว่าท่านเนี่ยฉันไม่ทราบจริงๆว่าท่านเนี่ยเป็นท่านนบีหมายถึงว่าในขณะที่นางพูดกับท่านนบีว่านะท่านถ้าไปให้พ้นเลยไล่นบีไปแล้วก็ไม่ได้โดนอย่างฉันเนี่ยท่านไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงตอนที่พูดเนี่ยนางไม่ทราบว่าเป็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงสอนนางว่าอินนัมัสซอบรุอินดัตซอดมาติลอูลาแท้จริงแล้วความอดทนหนักแน่นนี้นั้นเนี่ยคือช่วงแรกที่เผชิญกับภัยพิบัติที่มาประสบพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนี่คือคำสอนที่เป็นคำสอนที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนอิสลามให้แก่ผู้หญิงคนนี้นะครับว่าแท้จริงแล้วความอดทนหนักแน่นนั้นเนี่ยก็คือช่วงแรกที่มันกำลังเผชิญกับภัยพิบัติที่มันกำลังมาประสบกับเรานะครับเมื่อเราเจอเหตุการณ์กระทันหันฉับพลันนะครับหรือตกตะลึงทำอะไรไม่ถูกเสียขวัญเสียกำลังใจท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไอ้ความอดทนเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงตอนต้นๆเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะสอนนางนั้นให้มีความอดทนอดกลั้นในขณะที่ได้รับการทดสอบจากอัลลอฮ์ในช่วงต้นๆพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับการอดทนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยตอนที่เราเกิดอะไรแบบฉับพลันก่อนที่เราเกิดอะไรแบบมีอะไรมาประสบกับเราแล้วเนี่ยณขนาดนั้นเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าให้เรามีความหนักแน่นให้เรามีความอดทนถ้ามันผ่านช่วงนั้นไปได้แล้วเนี่ยนะครับอินชาอัลลอฮ์ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีงามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็จะประทานให้กับเราทำให้ปัญหาตรงนั้นเบาบางลงไปนะครับแม้มันจะหนักอึ้งแค่ไหนนะครับแล้วในที่สุดมันก็ค่อยๆคลายขี้คายปัญหาเหล่านั้นไปควบคุมสติสตังของเราให้ดีนะครับก็คงจะฝากกับพี่น้องเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ قال يا قوم إني لكم نذير مبين يا قوم إني لكم نذير مبين